พวกเราเห็นคลิปที่คนไปปรามาสล่วงเกินพระผู้เฒ่าไหมเห็นแล้วสังเวชมากเลยคนที่บอกว่าอยากคุ้มครองพระพุทธศาสนาแต่ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมจริงๆคิดว่าคุ้มครองอาจจะทำลายก็ได้อย่างถ้าพระทำความผิดเนี่ยมันผิดได้สองลักษณะอันหนึ่งผิดพระธรรมวินัยอีกอันหนึ่งผิดกฎหมายเพราะพระก็ในฐานะพลเมืองก็อยู่ใต้กฎหมายทำผิดพระธรรมวินัยนะก็จะมีคณะสงฆ์เรียกคณะวิญญาธิการพิจารณาคล้ายๆศาลพระพิจารณาความผิดตามพระวินัยได้ชี้ว่าองค์นี้ผิดองค์นี้ไม่ผิดได้ถ้าทำความผิดกฎหมายก็มีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา3 ศาลมาตัดสินว่าผิดหรือไม่ผิดคนอื่นไม่มีสิทธิไม่มีหน้าที่จะไปชี้ว่าใครผิดหรือไม่ผิดชี้มูลความผิดได้แต่ตัดสินว่าเขาผิดนะไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่อำนาจชี้มูลความผิดอย่างพวกเราเป็นโยมเนี่ยเรารู้ว่าพระองค์นี้ไม่ดีนะแล้วก็ชี้มูลความผิดแจ้งสำนักพุทธอะไรอย่างเงี้ยหรือแจ้งพระสังฆาธิการเจ้าพระลูกวัดไม่ดีแจ้งเจ้าอาวาสแจ้งเจ้าคณะมีทั้งหลายระดับถ้าอย่างนี้ก็เป็นการช่วยกันรักษาพระศาสนาคือทุกคนมีหน้าที่ทำหน้าที่ที่พอเหมาะพอควรกับตัวเองอย่างพระวินัยก็ต้องให้พระสอบกันเองว่าผิดวินัยไหมอย่างเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวนะมีคลิปออกมาพระกินเหล้าจับศึกเอาม็อบไปจับศึกนะพระกินเหล้าอาบัติอะไรอาบัติปาจิตตีนะไม่ใช่พระไปทำอะไรนิดนึงไม่พอใจก็จับศึกนะมันไม่ยุติธรรมนะผู้จะรักษาศาสนาได้ใจต้องยุติธรรมไม่ใช่มีอะไรแอบแฝงอยู่อย่างเข้าไปจัดฉากนะน่าจะร่วมมือกันหลายฝ่ายจัดฉากดูครูบาอาจารย์เราเห็นนะเราก็รู้ว่าท่านไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะสมองท่านเสื่อมใครเข้าไปใกล้นะท่านก็นึกว่าจะมาให้จับหัวเป่าหัวอะไรเงี้ยก็ลูบหัวทุกคนเลยนะถ้าอยู่ห่างๆท่านก็มีไม้อันหนึ่งไว้เคาะแบบหลวงพ่อคูณนะก็เคาะนี่ก็จัดฉากให้เข้าไปใกล้ๆให้รูปหน่อยให้นวลหน่อยใจท่านไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยผู้หญิงผู้ชายอะไรท่านไม่ได้แยกอย่างนั้นนะในทางพระวินัยนะท่านไม่มีความผิดเลยถ้าเกิดโจทย์อธิกรณ์ขึ้นมามันมีอยู่เขาเรียกว่าสมถะนะมี7 อย่างวิธีแก้อธิกรณ์ข้อ 1คืออโมหะวินัยพระสติไม่สมประกอบแล้วทำแล้วไม่ผิดหรอกอันนี้หลักกฎหมายทั่วๆไปก็เหมือนกันคนบ้าไปฆ่าเขาตายก็ไม่ผิดนะมันก็คือหลักสากลนั่นแหละหลวงพ่อดูนะเห็นแล้วอนาจใจมากเลยคนที่บอกว่าจะช่วยรักษาศาสนาทำเกินหน้าที่ควรจะชี้มูลความผิดนะแล้วให้คนที่เขาเกี่ยวข้องมีอำนาจหน้าที่จริงๆจัดการเมื่อเหตุที่เกิดขึ้นนะดูแล้วมันผิดกันแทบทั้งนั้นเลยเหลือถูกอยู่คนเดียวคือหลวงปู่ถูกไม่ผิดอะไรเลย
กฎหมายก็ไม่ผิดพระวินัยก็ไม่ผิดนอกนั้นไม่ถูกทั้งนั้นแหละลูกศิษย์นะหลายวัดนะครูบาอาจารย์พอแก่เนี่ยลูกศิษย์เห็นท่านเป็นบ่อเงินบ่อทองเอาไว้หากินท่านก็ไม่รู้เรื่องอะไรมีมาตลอดแบบเนี้ยอยากไปอเมริกาก็บอกหลวงปู่อยากไปอยากกินอะไรก็บอกหลวงปู่อยากกินหลวงปู่อยู่อยากกินอะไรสเต็กอะไรอย่างเงี้ยนะท่านเคี้ยวไม่ไหวแล้วอ้างอย่างนั้นเรื่อยๆนะมันมีผลประโยชน์แฝงหรือบางที่ก็มีเงินมีทองบางวัดที่มีเงินเยอะๆคนก็เข้าไปแวดล้อม หาประโยชน์กันเล่นงานครูบาอาจารย์ก็มีนะครูบาอาจารย์ไม่ยอมให้แสวงหาผลประโยชน์ในวัดเล่นงานอะไรก็มีหลวงพ่อเคยเจอพวกโยมนะพวกพระนั่นนะมีความผิดมากไม่ดูแลครูบาอาจารย์ให้ดีสำนักพุทธก็ไปกับเขาด้วยสำนักพุทธรู้ว่ามีปัญหาทำไมไม่จัดการปล่อยให้เรื่องบานปลายไปนั่งดูเขาย่ำยีพระมันไม่ถูกอ่ะนักข่าวยังไปกันใหญ่นะหยาบคายทั้งนักข่าวทั้งผู้หญิงนั้นนะหยาบคายมากพูดหยาบคายนะส่อเสียดเหยียดหยามอะไรเนี่ยมันคือมุสาวาทคนเราถ้ามุสาวาทได้นะพระพุทธเจ้าท่านบอกนะไม่มีความชั่วอะไรที่ทำไม่ได้แล้วถ้าทำมุสาวาทได้คือถ้าจะรักษาศาสนาจริงนะรู้ว่าพระไม่ดีนะเข้าระบบระบบของเขามีถ้าพระผิดกฎหมายแจ้งความดำเนินคดีแจ้งความตำรวจมาจัดการอัยการส่งฟ้องศาลตัดสินถ้าผิดพระวินัยบอกสำนักพุทธก็ต้องไปเดินเรื่องต่อถ้าไม่เดินเรื่องให้หรือว่าเราไปบอกสำนักพุทธแล้วเมินเฉยไม่ทำงานฟ้องศาลปกครองได้นะมันทำได้ระบบมันมีอยู่อย่างเข้าไปนั่นนะผิดกฎหมายชัดๆเลยนะอันแรกของวัดมันเป็นศาสนสถานไม่ใช่ที่จะไปก่อความวุ่นวายจะอ้างว่าวัดเป็นที่สาธารณะใครก็เข้าได้มันก็เหมือนโรงพยาบาลนะใครเจ็บป่วยก็เข้าได้เข้าไปรักษาได้แต่ไม่ใช่เข้าไปอาละวาดเข้ามาในวัดนะใครก็มาได้มาไหว้พระสวดมนต์มาทำบุญมาหัดเรียนกรรมฐานมาทำกิจกรรมทางศาสนาทำได้ถ้ามาทำความวุ่นวายในวัดเนี่ยเจ้าอาวาสมีอำนาจไล่นะไม่ออกไปนี่มีความผิดนะผิดกฎหมายนี่ก็เข้าไปจัดฉากกันพูดจาหยาบคายส่อเสียดนะมันก็หมิ่นประมาทเข้าไปล้อมไว้บังคับจะให้ท่านพูดนั่นก็เข้าข่ายเหมือนกันนะติดตารางได้เลยนะทำให้เสียอิสรภาพคุกคามทำให้เสียอิสรภาพมาล้อมมาตะโกนใส่มาอะไรนะถ้าไปทำกับเอกชนนะทำกับประชาชนนะติดตารางไปนะพวกนี้นี่พระท่านไม่อยากเอาเรื่องท่านก็ถือว่าเป็นกรรมของท่านอยากด่าก็ด่าไปอะไรสังเกตไหมหลวงปู่สบายใจคนโวกว้างท่านเฉยสบายใจยิ้มไปยิ้มมานะแล้วท่านก็นึกว่ามันจะมาขอพระเครื่องดูสิแจกใหญ่เลยอ้าวแจกแล้วไปได้แล้วพอมันไม่ไปท่านก็บ่นไอ้ผีบ้าพวกนี้มันจะทำอะไรเรียกไอ้ผีบ้างั้นพวกเรานะต้องดู
อย่างตอนนี้ก็พยายามตะแบงแล้วไม่ได้ไปเล่นงานหลวงปู่จะไปเล่นงานพระที่ดูแลหลวงปู่ก็คลิปมันออกมามันเล่นงานหลวงปู่ไม่ได้เห็นไปยุ่งอะไรกับพระเลยพระน่ะผิดอยู่แล้วละบางที่นะหลวงพ่อไม่บอกว่าที่ไหนไม่บอกว่าที่นี่ด้วยเอาครูบาอาจารย์ไม่เรียอะไรหลวงปู่อยากได้นั่นหลวงปู่อยากได้นี่หลวงปู่อย่าไปรู้เรื่องอะไรนะผิดเต็มๆนะคนดูแลพวกที่เข้าไปก็ผิดกฎหมายทั้งหลายข้อแล้วก็ผิดหน้าที่ด้วยควรจะชี้มูลความผิดไม่ใช่ตัดสินพวกนักข่าวก็ผิดจรรยาบรรณนะมันผิดกันไปหมดเลยหน่วยราชการก็ไปนั่งดูให้เขาด่าพระอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะถ้าทุกคนทิ้งหน้าที่ของตัวเองอย่าก็เอาสื่อเอาม็อบอะไรเข้าไปตัดสินคนโน้นคนนี้นะมันจะอยู่กันได้ยังไงบ้านเมืองก็อยู่ไม่ได้ศาสนาก็อยู่ยากนี่หลวงพ่อพูดให้เราฟังนะให้แยกแยะผิดชอบชั่วดีเขาอยากบอกว่าสิ่งที่เขาทำมีประโยชน์กับพระศาสนานะอะไรเงี้ยจับพระไม่ดีสึกเอาพระไม่ดีออกไปนะดีแล้วล่ะแต่กรรมวิธีมันต้องถูกต้องด้วยบอกเจตนาดีแต่กรรมวิธีไม่ถูกไม่ใช่นะใช้ไม่ได้นี่พูดถึงพระนะบางคนก็มองพระภาวนาดีทำไมสมองเสื่อมสมองเสื่อมขาดสตินะมองไปเลยไม่ใช่พระแท้สมองเสื่อมได้ขาดสติได้อะไรพวกนี้ไม่แยกแยะนะสมองมันเป็นตัวรูปใช่ไหมอยู่ในรูปธรรมรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงสัญญาเที่ยงไหมจำไม่ได้อะสัญญาไม่เที่ยงนะสังขารความปรุงดีปรุงชั่วสังเกตไหมว่าคนไปโวยวายใส่ท่านนะท่านยังไม่ปรุงชั่วเลยไม่ได้เป็นไรเลยนะพระพุทธเจ้าท่านแก่ไหมท่านเจ็บไหมท่านตายไหมนั่นพระพุทธเจ้านะท่านก็แก่ท่านก็เจ็บก็ตายมันเรื่องของขันธ์ถ้าแยกไม่ออกนะว่าจิตที่มันพ้นขันธ์ไปแล้วนะกับขันธ์เนี่ยมันคนละเรื่องกันอย่างบางทีครูบาอาจารย์นะท่านเล่าประสบการณ์การปฏิบัติของท่านหลวงพ่อเคยเห็น2 องค์นะองค์หนึ่งหลวงตามหาบัวที่ท่านเล่าใจท่านถึงธรรมะนะแล้วท่านน้ำตาไหลเลยแล้วชี้บอกดูนี่ขันธ์มันทำงานอีกองค์หนึ่งนะหลวงพ่อเคยไปกราบท่านคือหลวงปู่เหรียญนี่มีรูปอยู่นี่หลวงปู่เหรียญท่านอาพาธหนักแล้วหลวงพ่อเข้าไปกราบท่านตอนนั้นหลวงพ่อเพิ่งได้4 พรรษาเราไปเราก็รู้นะไม่ถูกอ่ะเราเป็นนวกะเราจะไปหาครูบาอาจารย์ไปเดินทางตามลำพังอะไรนะไม่ถูกพระธรรมวินัยแต่ถ้าเราไม่ไปตอนนั้นหลวงพ่อสุจินต์ท่านก็ไม่ได้อยู่นะท่านไปอยู่ที่อื่นหลวงพ่ออยู่ลำพังนั้นนะครูบาอาจารย์มอบหมายให้มาอยู่นะไม่ใช่หนีไปอยู่ตั้งแต่อุปชานะให้มาอยู่นี่หลวงพ่อจะรอ5 พรรษาเราพิจารณาแล้วไม่ทันหลวงปู่เหรียญจะสิ้นแล้วก็ยอมตัดใจนะขึ้นรถตู้ไปขึ้นไปศรีเชียงใหม่ไปวัดอรัญบรรพตนะท่านจะอยู่ในเจดีย์นอนเตียงแบบเตียงโรงพยาบาลอย่างนั้นนะแล้วเข้าไปถึงนะหลวงพ่อก่อนจะถึงท่านนะหลวงพ่อก็อธิษฐานในใจหลวงปู่ครับเดี๋ยวเจอหลวงปู่นะหลวงปู่คุยธรรมะกับผมนะถามธรรมะได้นะคุยกันอย่าถามพรรษานะครับ
บอกท่านอย่างนี้นะ เพราะถ้าบอกท่าน3 พรรษาเนี่ยเราถูกด่าบอกท่านตอนนั้นหลวงพ่อได้4 พรรษาบอกท่านพอเข้าไปกราบปุ๊บนั้นท่านยกเตียงขึ้นมาตั้งขึ้นมาท่านก็นั่งกราบเสร็จชี้หน้ากี่พรรษานะเล่นทันทีเลยนะเราหลวงปู่นะไม่ยอมเลยแบบคุณขอมาไม่ยอมเลยนะเล่นเลย4 กี่พรรษาบอก4ครับทำไม่ถูกนะเป็นนักปกะจะไปไหนมาไหนต้องไปกับครูบาอาจารย์นะเสร็จแล้วท่านก็ยิ้มนะท่านดุท่านบอกว่าเราต้องดุตามพระธรรมวินัยนะว่ามาเรื่องธรรมะนะคุยธรรมะเนี่ยท่านดุตามพระวินัยก่อนนะเล่าถวายท่านท่านก็เล่าของท่านบ้างเนี่ยท่านก็มือรูปจีวรท่านนะน้ำตาท่านเนี่ยคลอเลยท่านมีธรรมปีติมีปีติน้ำตาคลอท่านบอกว่าเนี่ยเราสู้มาด้วยความลำบากนะกว่าเราจะพ้นทุกข์พ้นร้อนมาถึงตรงนี้เราจะตายในผ้าเหลืองนี่แหละนะเอาให้ได้อย่างเรานะอย่างเงี้ยต้องตายในผ้าเหลืองนะครับนะเห็นท่านนะน้ำตาคลอแล้วพวกไม่รู้จักเรื่องของจิตใจนะก็บอกพระร้องไห้แสดงว่ามีโทมนัสนะได้ธรรมะก็ไม่มากเท่าไหร่ได้ธรรมะนิดหน่อยอย่างหลวงตาเนี่ยร้องไห้นะเขาแยกไม่ออกนะระหว่างธรรมปีติธรรมปีติไม่ได้เป็นการน้ำตาไหลเพราะความเศร้าโศกนะเนี่ยแยกไม่ออกเขาโวยวายอย่างหลวงปู่เนี่ยปู่แสงเนี่ยบอกว่าเป็นพระสติสมบูรณ์แล้วทำไมไม่รู้เรื่องอะไรสิ่งที่สมบูรณ์นะคือท่านภาวนาสมมตินะว่าท่านจบนะท่านรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจจิตท่านเนี่ยไม่เข้าไปยึดไปถืออะไรอีกแล้วโดยไม่ต้องระวังไม่ต้องรักษาสติอะไรพวกนี้มันอัตโนมัติแต่มันไม่ใช่สติไม่ใช่ความจำสัญญาอย่างโลกนะนั่นเป็นเรื่องของขันธ์สังเกตไหมคนโวยวายตั้งเยอะแยะนะมาล้อมหน้าล้อมหลังมาเล่นงานท่านยืนค้ำศีรษะท่านตวาดแวดด่าหยาบคายท่านเฉยท่านไม่ต้องรักษาจิตของท่านธรรมะมันรักษาจิตของท่านเอาไว้เองนะส่วนในเรื่องความจำนะเรื่องอะไรอันนี้ผู้หญิงผู้ชายอะไรเนี่ยบางทีแก่มากๆก็จำไม่ได้สมองมันเสื่อมเมื่อก่อนบวชหลวงพ่อชอบไปที่ศาลาหลวงชินไปฟังหลวงปู่เหรียญเทศก่อนท่านจะเทศนะเขาก็ถวายอาหารกันนะถวายมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาประเภทคงเป็นทอมอะไรเงี้ยนะใส่แต่งตัวแบบผู้ชายเลยตัดผมเกลียนด้วยมาถือน้ำปานะจะไปถวายท่านท่านก็ยื่นมืออย่ารับเนี่ยท่านแยกไม่ออกนะผู้หญิงผู้ชายอย่าว่าแต่ท่านเลยหลวงพ่อตอนเนี้ยมองหน้าพวกเราบางทีไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายนะสังเกตจิตใจก็สังเกตไม่ออกผู้ชายก็เหมือนผู้หญิงผู้หญิงก็เหมือนผู้ชายดูยากที่สุดเลยนี่หลวงปู่เรียนท่านจะยื่นมือรับผู้หญิงคนนั้นก็หดมือกลับเลยท่านไม่ให้เหรอให้ท่านก็เอามือลงเขาก็ยื่นครั้งที่2นะท่านก็ยื่นอีกเขาก็เอากลับเขาทำถูกนะพอ2 ครั้งเนี่ยเขาก็บอกท่านหนูเป็นผู้หญิงค่ะนะหลวงปู่พอผู้หญิงเหรอเอาผ้ารับนะที่แยกไม่ออกเหมือนกันนะไม่รู้หรอกผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่าอายุเยอะๆนะมันเป็นเรื่องของขันธ์นะสัญญาเที่ยงไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงหมายรู้ไม่ถูกแล้วว่าผู้หญิงผู้ชายจิตต่างหากล่ะที่ไม่ทุกข์
งั้นถ้าพวกเราภาวนาเรื่อยๆนะเราจะพบว่ามันค่อยๆแยกกันนะเบื้องต้นเราแยกขันธ์กับจิตผู้รู้ออกจากกันได้ขันธ์ส่วนขันธ์นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตผู้รู้จิตผู้รู้จริงๆก็คือจิตชนิดหนึ่งนะวิญญาณก็เป็นจิตอีก6ชนิดนั่นแหละไม่โคล่านกันอย่างที่หลวงพ่อสอนพวกเราเรื่อยๆนะจิตเราต้องตั้งมั่นนะเป็นผู้รู้ผู้ดูเป็นผู้เห็นนะพอจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้เห็นแล้วเนี่ยคราวนี้เราเห็นอะไรเราเห็นธาตุเห็นขันธ์มันทำงานเห็นรูปมันทำงานเช่นรูปมันหายใจออกรูปมันหายใจเข้าจิตเป็นแค่คนรู้คนดูเราเห็นรูปหายใจออกหายใจเข้านะมันจะรู้สึกขึ้นมาเลยนะตัวที่หายใจอยู่ไม่ใช่เราหรอกนะจะเห็นเลยไม่ใช่เราหรอกแต่ถ้าเราไม่มีจิตผู้รู้มีแต่จิตผู้คิดนะสติระลึกอะไรมันก็เป็นเราหรือเป็นของเราไม่ตัวเราก็เป็นของเราไปหรือไม่ก็เป็นคนอื่นเป็นของคนอื่นมีเรามีเขาขึ้นมาแต่ถ้าจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่นะสติระลึกรู้รูปวันนี้เห็นนะรูปไม่ใช่เราสติระลึกรู้เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ก็จะเห็นว่าเวทนาไม่ใช่เราสติระลึกรู้สัญญานะก็จะเห็นสัญญาไม่ใช่เราอย่างเราภาวนาหรือเราไม่ภาวนาก็ได้นะเราอยู่ๆเนี่ยเราเห็นหน้าคนหนึ่งนะบางทีเราก็นึกชื่อออกนะบางทีเราก็นึกไม่ออกนะนึกไม่ออกเนี่ยบาปไหมชั่วไหมไม่ชั่วอะไรเลยนะเป็นเรื่องธรรมชาติบางทีก็นึกออกบางทีก็นึกไม่ออกอะไรเนี่ยเรื่องธรรมดาเพราะอะไรเพราะสัญญาไม่เที่ยงรูปก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยงรูปก็เป็นอนัตตาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตาอย่างสังขารเป็นอนัตตาจิตจะเกิดธรรมปีติห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครเขาห้ามนะเพราะมันเป็นอนัตตาเพราะงั้นท่านจะน้ำตาร่วงน้ำตาไหลอะไรเนี่ยท่านมีธรรมปีติไม่ใช่โศกะไม่ใช่ความเศร้าโศกคนละเรื่องกันนั้นจะสั่งจิตนะจงอย่ามีปีติสั่งได้ไหมไม่ได้หรอกจิตเป็นอนัตตาเนี่ยถ้าเราภาวนานะเราจะรู้เลยขันก็ส่วนขันนะขันนะพออายุเยอะขึ้นก็แก่คล่ำคร่าชำรุดทรุดโทรมพุทธเจ้าท่านยังบอกพระนนท์เลยตอนท้ายๆนะท่านบอกว่าตอนนี้ร่างกายของท่านไม่ไหวแล้วละเทียบเหมือนเกวียนนะเกวียนที่เก่ามากเลยซ่อมแล้วซ่อมอีกจนจะซ่อมไม่ไหวอยู่แล้วใกล้จะพังแล้วท่านก็บอกนั้นไม่ใช่เป็นพระอรหันต์แล้วไม่มีอะไรเสื่อมสักอย่างนะสังขารก็เสื่อมสังขารหมายถึงสังขารขันธ์นะสังขารร่างกายนะเป็นตัวรูปขันธ์มันก็เสื่อมนั่นเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ห้ามไม่ได้แต่ภาวนาเรื่อยๆเราจะรู้เลยจิตที่มันพ้นทุกข์กับขันธ์นั้นมันโคละอันกันนะขันธ์ที่มันมีอยู่นะมันเป็นอุปาทานขันธ์นะเป็นอุปาทานขันธ์เป็นขันธ์ที่ตั้งแห่งความยึดมั่นจิตนั้นมันพ้นจากความเป็นอุปาทานขันธ์ไปแล้วนะจิตของท่านที่ท่านภาวนาดีหลวงพ่ออยากให้พวกเราภาวนานะตั้งใจไว้หลวงพ่อพูดอยู่เรื่อยๆนะว่าเราไม่รู้นะว่าศาสนาพุทธจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะอาจจะพังไปเพราะผู้หวังดีทั้งหลายนี่แหละหวังดีจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยเราไม่รู้อะไรสักอย่างแต่เรารู้อย่างหนึ่งพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่เคยอยู่ได้นานหรอกกี่พระพุทธเจ้ามาแล้วก็อยู่ได้ชั่วคราวช่วงเวลาที่มืดบอดนั้นมันมากกว่าหลายเท่าเทียบกันไม่ได้เลยเมื่อ91กลับก่อนมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนะเมื่อ31กลับก่อนมีพระพุทธเจ้าอีก2 องค์60กลับไม่มีพระพุทธเจ้า
มาถึงกับเราเนี่ยมีพระพุทธเจ้าศาสนาพุทธอยู่ก็ไม่ค่อยนานอย่างศาสนาพุทธเราตอนนี้อยู่มา 2,000 กว่าปีนะก็งอนแง่นงอนแง่นคนมันรักษาธรรมะไว้ไม่ได้ธรรมะรักษาไม่ได้หรอกนะถ้าเราไม่ได้ลงมือประพฤติธรรมประพฤติธรรมก็คือรักษาศีลถ้าเราไม่รักษาศีลนะก็ใช้ไม่ได้นะถือว่าทำลายธรรมะแล้วเราไม่ฝึกจิตของเราให้สงบให้จิตตั้งมั่นนะไม่ฝึกสมาธินะก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าจะไม่สามารถเจริญปัญญาได้เราไม่เจริญปัญญาเราก็จะไม่รู้จักศาสนาพุทธจริงนะศาสนาพุทธรู้ไม่ได้ด้วยการอ่านด้วยการฟังด้วยการคิดจะรู้จักศาสนาพุทธได้นะต้องลงมือปฏิบัติปฏิบัติอะไรปฏิบัติศีลปฏิบัติสมาธิปฏิบัติปัญญาถ้าเราภาวนาไปเรื่อยนะกำลังของเราพอเราเข้าใจธรรมะขึ้นมานะน้ำตาตกนะน้ำตาร่วงเลยนะว่าโอ้ยกว่าจะรอดมาได้นะไม่น่าเชื่อเลยอย่าว่าแต่พวกเราเลยตอนเจ้าชายสิทธัตถะบรรลุพระอรหันต์นะท่านยังถอดใจเลยนะมันยากเหลือเกินนะยากที่คนอื่นจะรู้ตามได้ธรรมะที่บริสุทธิ์หลุดพ้นขนาดนี้ถ้าบอกให้ทำบุญทำทานนะให้ไหว้ต้นไม้ไหว้หมาไหว้แมวอะไรนี่ยังง่ายกว่าให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนี่ยากเหลือเกินไม่มีใครอยากทำท่านตรัสรู้แรกๆท่านถอดใจนะธรรมะนี้ประณีตเกินไปนะสอนไม่ไหวอ่ะเหนื่อยเปล่าใจท่านก็น้อมไปทางที่จะไม่สอนนี่ในตำราก็พูดถึงท้าวสหัมบดีพรหมมานิมนต์ให้ท่านแสดงธรรมจริงก็อาจจะเป็นความเมตตากรุณาในใจของท่านเองก็ได้แต่สร้างเป็นเรียกบุคลาธิสถานสร้างสิ่งที่เป็นนามธรรมให้มันเป็นรูปธรรมบอกเป็นพรหมมานิมนต์จริงก็คือจิตที่บริสุทธิ์แล้วนะมันเป็นพรหมโดยอัตโนมัติมันมีความเมตตากรุณาเนี่ยเต็มเปี่ยมนะอัตโนมัติเลยนี่ท่านก็พิจารณาว่าบางคนมันอินทรีย์อ่อนก็สอนไม่ได้บางคนมันอินทรีย์แก่กล้าก็สอนได้ท่านมองอย่างนี้นะท่านถึงออกมาสอนยอมลำบากอยู่45ปีแทนที่จะเสวยวิมุตติสุขอยู่45ปีถ้าเสวยวิมุตติสุขนะคงอยู่นานกว่านั้นอีกไม่ลำบากขันแต่นี้ท่านยอมลงทุนออกมาสอนใช้เวลาสอนอยู่45ปีเหนื่อยตอนท้ายท่านก็บอกนะว่าท่านไม่ไหวแล้วธาตุขันธ์ท่านเหมือนเกวียนที่ใกล้พังแล้วนี่พวกเราตั้งใจนะปฏิบัติธรรมไว้ถือศีล5ข้อก็พอไปยืนด่าพระนั้นไม่มีศีลนะอย่าว่าแต่ด่าพระเลยด่าหมายังไม่มีศีลเลยนะนั้นรักษาศีล5ให้ดีทุกวันแบ่งเวลาไว้ปฏิบัติในรูปแบบถ้าเราไม่ทำในรูปแบบเลยจิตเราจะไม่มีกำลังจิตจะไม่สงบแล้วก็ไม่ตั้งมั่นถ้าจิตเราไม่มีกำลังไม่สงบไม่ตั้งมั่นเราจะเจริญปัญญาไม่ได้เพราะการเจริญปัญญานั้นเราจะต้องเห็นเอาเห็นกายอย่างที่กายเป็นเห็นเวทนาอย่างที่เวทนาเป็นเห็นสังขารอย่างที่สังขารเป็นเห็นจิตอย่างที่จิตเป็นอะไรเนี้ยมันจะเห็นอย่างที่เป็นได้มันต้องไม่มีอคตินะจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยเป็นจิตที่ปราศจากอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะเกลียดนะไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลง
เป็นกลางที่หลวงพ่อสอนให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเป็นกลางคือปราศจากอคติเราต้องพัฒนานะเราจะได้จิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะพอสติระลึกรู้กายจิตเราตั้งมั่นและเป็นกลางปัญญาจะเกิดมันจะเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาจิตตั้งมั่นและเป็นกลางสติระลึกรู้เวทนามันก็จะเห็นว่าเวทนานะไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาระลึกรู้สัญญาระลึกรู้สังขารระลึกรู้วิญญาณก็จะเห็นอย่างนั้นนะไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขามีอะไรมีแต่สภาวะรูปธรรมบ้างนามธรรมบ้างสภาวะทั้งหลายมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับมันไม่ได้นะมันเป็นอนัตตาเนี่ยมันจะเห็นนะพอเห็นอย่างนี้ใจมันค่อยคลายออกคลายออกพอรู้ตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความกำหนัดคือคลายความยึดถือนะเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นทำไมเราไม่หลุดพ้นก็เพราะเรายึดถืออย่างเนี้ยหลวงพ่อจับไม้แล้วไม่ยอมปล่อยนะเมื่อไหร่ไม้มันจะหายไปสักทีมันจะไปไหนอ่ะมันก็จับมันเอาไว้อ่ะยังยืนอยู่ก็รู้สึกมีจริงมีจังนะนี่ของเราไว้ใครอย่ามาเอานะไม้ตัวนี้ของเราถ้าภาวนาเรื่อยๆมันก็เห็นนี่ก็ของโลกว่ะเดี๋ยววันหนึ่งถึงไม่มีใครมาขโมยนะวันหนึ่งมันก็พังไม่มีอะไรถาวรเนี่ยเห็นอย่างนี้นะแล้ววันหนึ่งใหม่นี้พังไปนะไม่เสียใจไม่เสียใจเพราะเรารู้อยู่แล้วมันของไม่ยั่งยืนของไม่เที่ยงเมื่อก่อนมีพระองค์หนึ่งนะคนถวายแจกันอย่างดีให้ท่านสวยงามมากเลยราคาแพงมากเลยท่านห่วงแจกันนี้มากเลยนะจะไปไหนมาไหนนั่นก็สั่งพวกเนนพวกอะไรเนี่ยเวลาปัดกวาดนะระวังให้ดีนะอย่าให้มันตกแตกนะอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งนะเนนไปปัดฝุ่นนะทำแจกันนี้ตกแตกจริงๆใจหายใจคว่ำนะเดี๋ยวกลับมาต้องถูกเคี่ยนแน่ๆเลยปรากฏพอท่านเข้ามานะเห็นเนนหน้าซีดนั้นถามเป็นไรเนนอึกอักแล้วก็สารภาพนะทำแจกันแตกท่านถอนใจนะหมดทุกข์หมดร้อนสักทีนะคือคนเอาของมาถวายนะแล้วพระไม่ดูแลอะไรนี้ก็ดูไม่ดีนะกลายเป็นภาระให้ท่านต้องดูแลเพราะมันแตกแล้วนี่มันสุดวิสัยท่านนะท่านดูแลเต็มที่แล้วมันแตกนะท่านรู้สึกแหมโล่งเลยนะสบายอันนี้เพราะอะไรเพราะท่านมีปัญญารู้ว่าไอ้แจกันนี้มันก็ของไม่เที่ยงมันแตกก็ไม่เสียดายงั้นที่เรายึดถือนะมันก็ทำให้เราทุกข์ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงเราก็คลายความยึดถือแล้วก็ใจมันก็หลุดพ้นหลุดพ้นก็คืออย่างนี้ยึดเอาไว้มันก็ไม่พ้นอ่ะปล่อยซะก็พ้นนะปล่อยไมโครโฟนก็พ้นไมโครโฟนแหละปล่อยกายมันก็พ้นกายปล่อยเวทนามันก็พ้นเวทนาปล่อยจิตก็พ้นจากจิตนะก็พ้นจากจิตมันจะกลายเป็นธาตุชนิดหนึ่งนะเป็นธาตุรู้แล้วธาตุรู้นี่แหละมันไม่เสื่อมนะมันไม่เสื่อมมันพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายส่วนขันนั้นมันแก่มันเจ็บมันตายภาวนานะโอกาสที่เราจะได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้ามีไม่มากหรอกนะจะหมดไปเมื่อไรก็ไม่รู้หลวงพ่อแค่ตั้งใจว่าอย่าให้มันหมดในรุ่นของเราก็แล้วกันสืบทอดไปได้สักรุ่นหนึ่งก็ยังดีวันนี้เอาเท่านี้แหละนะบ่นซะเยอะเลยเบอร์หนึ่งภาวนาในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมและบริกรรมพุทโธไปด้วยระหว่างวันใช้การบริกรรมเป็นเครื่องอยู่ทำงานที่ต้องคิดและมักจะหลงไปกับการคิดเรื่องงานจิตไม่กลับมาหาเครื่องอยู่กรรมฐานที่ทำอยู่เหมาะกับจริตนิสัยหรือไม่คะใช้อะไรนะ
ใช้การเดินจงกรมและบริกรรมพุทโธครับใช้กายถูกแล้วนะเราเป็นพวกรักสวยรักงามอะไรเนี่ยพยายามรู้สึกร่างกายไปเยอะๆแล้วมันเห็นจิตชัดเองอะส่วนการบริกรรมพุทโธนั้นเป็นอุบายเพื่อให้เห็นจิตที่มันแอบหนีไปเวลาเราท่องพุทโธพุทโธเนี่ยพุทโธเป็นอารมณ์บัญญัติเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นเองอะนะไม่มีรูปธรรมไม่มีนามธรรมนี่เราจงใจคิดคำว่าพุทโธไว้ทีนี้พอจิตมันหนีไปคิดเรื่องอื่นมันก็ลืมพุทโธอย่างนี้เราก็จะระลึกได้ง่ายอ้าวเผลอไปแล้วนะงั้นที่เราพุทโธนะเพื่อรู้ทันจิตนะพอพุทโธจริงๆแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็คือตัวจิตนั่นเองถ้าจิตมันหนีเก่งนะดูกายไว้เดินจงกรมไปถ้ามันเดินมากก็เมื่อยนั่งอยู่ก็รู้สึกไปเห็นร่างกายมันหายใจไปรู้สึกเราเป็นแค่ผู้รู้ผู้เห็นฝึกอย่างนี้ก็ได้นะที่ทำอยู่นะก็ทำไปแต่ใจนะมันแยกเป็นสองส่วนไปคือส่วนหนึ่งจิตก็จะดูนะกายก็จะรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็จะยุ่งไปหน่อยให้มันเด่นเดียวเลยรู้สึกกายไปแล้วมันจะเห็นจิตได้ชัดเองแหละไม่ต้องห่วงเรื่องพุทโธหรอกนะพอลงมาดูกายเนี่ยนะพิจารณาลงไปในกายเรื่อยๆรู้สึกร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาดูลงไปเรื่อยๆนะจะดูทีเดียวทั้งตัวหรือจะดูทีละส่วนผมขนเล็บฟันหนังอะไรก็ได้ดูไปเห็นมันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวเราดูอย่างนี้เรื่อยๆไปจิตมันจะค่อยๆมีพลังขึ้นมานะเพราะกายคตาสตินะทำให้ได้สมาธิได้ถึงฌานที่สี่นะไม่ใช่ธรรมดางั้นเราดูกายนะร่างกายหายใจรู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่งรู้สึกบ่อยๆจิตจะค่อยมีกำลังขึ้นแล้วต่อไปถ้าจิตมันขยับขยื่นนิดเดียวก็เห็นแล้วล่ะดูไม่ยากนะจุดที่ยังติดอยู่คือการติดเพ่งให้จิตนิ่งอย่าไปรักษาจิตให้นิ่งจิตมันไม่เที่ยงดูความจริงของมันไม่เที่ยงนะอย่าไปประคองมันให้นิ่งๆนิ่งๆก็ไม่มีอะไรหรอกเหมือนน้ำนะน้ำนิ่งน้ำก็เน่าจิตนิ่งนะโมหะก็แทรกเน่าเลยอย่างตอนนี้จิตฟุ้งซ่านรู้ไหมจิตหลงไปคิดนะเมื่อกี้จิตมันไหลไปคิดนี่เรื่องจิตมันฟุ้งซ่านไหลไปอยู่กับธรรมารมณ์คือเรื่องราวที่คิดเนี่ยจิตมันไปอีกแล้วรู้สึกไหมรู้สึกร่างกายไหมเมื่อกี้สายหน้ารู้สึกไหมเนี่ยรู้สึกไหมรู้ตัวยังว่าดูกายได้ชัดกว่าดูจิตหลวงพ่อถึงบอกนะรู้สึกกายไว้นะเบอร์สองสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันแล้วรู้ตัวระหว่างวันนั่งสมาธิโดยการฟังธรรมแล้วคอยรู้สึกตัวเดินจงกรมโดยการเดินเร็วดูลมสลับกับรู้สึกร่างกายเดินรู้เฉยๆพอรู้สภาวะซ้ำกันบ่อยๆก็เริ่มหงุดหงิดแต่ก็ไม่แสดงออกทำให้รู้สึกเหมือนเก็บกดสังเกตว่าแค่รู้ไปเรื่อยๆพอรู้สภาวะคล้ายกันบ่อยๆจากความรู้สึกที่แค่หงุดหงิดก็กลายเป็นไม่ชอบแล้วเพิ่มเป็นเกลียดที่ปฏิบัติถูกไหมคะ ไม่ถูกหรอกอย่าไปบังคับมันสินะเรารู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นนะไม่ได้ไปบังคับมันหรือไปบังคับจิตให้นิ่งๆเนี่ยน้อมไปอย่างเนี้ยนะจิตมันติดนิ่งติดเฉยนะมันออกมากระทบอะไรนิดเดียวอย่างกับลูกระเบิดนะโมโหโทโสก็เกิดว่าเราไปติดนิ่งถอนจิตออกมาอยู่กับโลกธรรมดานี้รู้สึกลงไปในกายรู้สึกลงไปในใจดูไปสบายๆนะไอ้ที่ดูแล้วเครียดดูแล้วอะไรนั้นพอไปเพ่งเอาไปเพ่งจิตเข้าไปข้างในนะดึงเข้าไว้ดึงนะพอหมดแรงดึงคราวนี้โมโหเลยนะงั้นถ้าเราทำกรรมฐานแล้วออกจากกรรมฐานแล้วโมโหเนี่ยให้รู้เลยนะว่าเราไปติดเพ่งทุกคนเป็นอย่างนั้นนะ
ถ้าติดเพ่งนะออกมาแล้วจะขี้โมโหเบอร์สาม เดินจงกรมและนั่งสมาธิทุกวันวันละ 1-2 ชั่วโมงระหว่างวันใช้กายเป็นฐานและเห็นจิตหลงคิดเริ่มเห็นมานะอัตตาความร้ายและความเลวในใจเห็นกายเป็นทุกข์เห็นตัวเองเป็นธาตุของกายบางครั้งเห็นจิตที่อยากและสั่งกายอีกทีถูกเคยเห็นสภาวะที่จิตวางกายไปแวบหนึ่งแล้วกลับมายึดใหม่หนูเห็นถูกต้องไหมคะเห็นถูกต้องนะเครื่องอยู่ของหนูก็ถูกแล้วรู้กายไว้พวกเราเรียนกับหลวงพ่อนะได้ยินว่าหลวงพ่อดูจิตเราก็จะมาใช้การดูจิตอย่างหลวงพ่อทางใครทางมันลูกศิษย์หลวงปู่ดูลนะที่ดูจิตที่ท่านสอนดูจิตนะมีไม่มากหรอกนะส่วนใหญ่ก็ดูกายจะดูจิตได้นะมันต้องมีจริตนิสัยที่ดูจิตได้อย่างถ้าเราเป็นพวกรักสุขรักสบายรักสวยรักงามอะไรนะดูกายเข้าไปเลยนะนี่แหละของที่เรารักรู้สึกมันเข้าไปแล้ววันหนึ่งจะเห็นว่ามันไม่น่ารักหรอกรู้ไหมกายมันทุกข์รู้สึกไหมเดี๋ยวก็ทุกข์ตรงนั้นเดี๋ยวก็ทุกข์ตรงนี้รู้สึกไหมนั่นแหละดีนะรู้สึกอยู่ที่กายนะแล้วก็เห็นนะเดี๋ยวก็ทุกข์ตรงนั้นเดี๋ยวก็ทุกข์ตรงนี้หาดีไม่ได้เลยนะไม่ใช่ของดีไม่ใช่ของพิเศษพอเห็นตามความเป็นจริงนี้ใจก็จะเบื่อในสุดใจมันก็ถอดถอนความยึดถือกายนะมันจะวางกายลงนี่ตอนนี้มันยังวางไม่เด็ดขาดมันก็วางแล้วก็หยิบวางแล้วก็หยิบอะไรเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดานะไว้ได้อนาคาแล้วมันจะวางแล้วมันไม่หยิบตอนนี้วางหยิบไปก่อนนะที่ภาวนาน่ะดีนะไปทำต่อเบอร์สองสังเกตไหมตรงเนี้ยที่เราน้อมใจเข้าไปตรงเนี้ยมันมีความซึมแทรกเข้ามารู้สึกไหมใจเราซึมตรงที่เราน้อมเข้าไปจะมันเบลอๆนะแล้วนึกว่าสงบนะที่จริงโมหะแทรกแล้วมันก็ติดในความสงบเหมือนคนติดยาเสพติดอะสบายอยู่งั้นนะพอออกมาแล้วเลยร้ายเพราะอย่าน้อมใจให้ซึมเข้าไปข้างในนะออกมาดูกายไว้มันรู้สึกในร่างกายไว้เบอร์สี่เห็นจิตดวงใหม่เกิดขึ้นจิตดวงเก่าเป็นจิตที่ถูกรู้ดูจิตดวงเก่าดับไปจิตสรุปอุทานว่าเราไม่มีในที่นี้เหมือนไม่มีที่ไปจิตอีกดวงหัวเราะพร้อมความสุขร่างกายเกิดอาการยิบก็เอะใจว่าใครหัวเราะสมาธิก็ออกมาพิจารณากายไม่รู้ว่าควรวางสติไว้อย่างไรเหมือนหาที่อยู่ที่ไว้ใจจริงๆไม่ได้เหมือนถูกบังคับให้อยู่ขอหลวงพ่อโปรดชี้แนะค่ะหลวงพ่อเคยถามหลวงปู่ดูลนะหลวงปู่จิตมันอยู่ที่ไหนเนี่ยคือจะเอาจิตไปวางไว้ที่ไหนดีหลวงปู่ว่าจิตไม่มีที่ตั้งจิตไม่มีที่ตั้งก็คือมันเกิดที่ตาแล้วมันก็ดับที่ตาเกิดที่หูก็ดับที่หูเกิดที่ใจก็ดับที่ใจมันมีแต่เกิดดับนะไม่ต้องพยายามหาที่ตั้งให้จิตหรอกไม่ต้องคิดว่าจะตั้งมันไว้ที่ไหนมันตั้งอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละแล้วมันก็เกิดดับอยู่อย่างนั้นแหละเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะภาวนาดีนะสังเกตไหมใจเรายังมีความรู้สึกเป็นตัวเราไหมที่ใจดูออกไหมรู้สึกไหมในนี้มีเราอยู่คนหนึ่งค่อยๆดูนะค่อยๆดูค่อยๆสังเกตไปความเป็นตัวเป็นตนมันยังไม่ได้ขาดทั้งหมดหรอกนะค่อยสังเกตเอารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวจิตเกิดแล้วก็ดับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราของเราถ้าจิตมันไม่ใช่ตัวเราของเรา
จะต้องไปห่วงทำไมว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนรู้สึกไหมตอนนี้เราบังคับจิตมันเริ่มแน่นๆขึ้นมาแล้วไปรู้สึกต่อนะไปค่อยๆฝึกไปทำมาได้ดีแล้วล่ะเบอร์ห้านั่งสมาธิบริกรรมพุทโธสักพักจะกลั้นลมหายใจระงับไปอยู่กับความว่างเดินจงกรมดูร่างกายเคลื่อนไหวดูใจนึกคิดเวลาว่างบริกรรมพุทโธชอบพักจิตไปอยู่กับความสว่างติดเพ่งชีวิตประจำวันเริ่มรู้สึกตัวได้บ่อยขึ้นควรใช้อะไรเป็นสติปัฏฐานครับจิตมันยังติดสมาธิอยู่นะจิตมันยังไม่เป็นธรรมชาติมันนิ่งๆอย่างนั้นนะอย่าส่งไปที่แสงสว่างเอากำหนดจิตนะส่งไปที่แสงสว่างให้หลวงพ่อดูซิตรงนี้เอาไว้พักได้นะแต่ว่าอย่าให้จิตมันติดซึมออกมาของเบอร์ห้านะเวลาเข้าสมาธินะเข้าได้ดีนะแต่ตอนที่ออกมาเนี่ยอารมณ์ของสมาธิมันติดออกมาด้วยมันติดความซึมออกมาด้วยความนิ่งๆอ่ะเวลาจิตมันติดนิ่งอย่างนี้ครูบาอาจารย์ท่านจะสอนให้พิจารณากายนะดูลงไปผมขนเล็บฟันหนังนะผมมีรูปร่างยังไงมีสียังไงนะมันไม่สวยไม่งามยังไงมันสกปรกยังไงนะมันไม่เที่ยงยังไงมันไม่ใช่ตัวเรายังไงนะมันน่ารังเกียจยังไงเนี่ยค่อยๆดูพิจารณาลงในกายนะในอาการ32นะไล่ไปช้าๆนะไม่ต้องรีบนะจิตก็จะหลุดจากสมาธิที่ติดค้างอยู่มันค้างอารมณ์ของสมาธิออกมามันติดนิ่งออกมานั้นตัวนี้ต้องแก้แก้ด้วยการพิจารณากายเหมือนครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่นะท่านพุทโธหายใจแล้วก็พุทโธบ้างพุทโธอย่างเดียวบ้างอะไรนะแล้วจิตก็ติดสมาธิอย่างที่เบอร์ห้าติดเนี้ยท่านก็ออกมาพิจารณาร่างกายนะในสุดจิตมันก็มีสมาธิสมบูรณ์ขึ้นมาดูลงในกายไปนะดูลงไปดูลงในกระดูกก็ได้นะลองไล่ไปตามกระดูกสันหลังตัวเองสิตั้งแต่ต้นคอถึงก้นกบเบอร์ห้าไปพิจารณากายไว้นะเราจะไปได้ดีใช่ละเบอร์หกปฏิบัติโดยใช้อานาปานสติเมื่อหลงก็รู้ว่าหลงแล้วกลับมารู้สึกใหม่เคยปฏิบัติจนไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของกายบางทีกำลังทำงานอยู่แล้วเห็นแขนเคลื่อนไหวแต่ไม่คิดว่าเป็นท่อนแขนคือการคิดไปเองหรือขันเริ่มแยกแล้วครับขันมันเริ่มแยกนะดีแล้วล่ะค่อยๆดูค่อยๆรู้ไปอย่าประคองจิตให้นิ่งๆก็แล้วกันนะอย่างติดนิสัยจะไปทำจิตให้นิ่งๆอยู่นิดหนึ่งให้จิตมันทำงานไปแล้วเราเรียนรู้มันเหมือนที่เราให้กายมันทำงานไปแล้วเราก็เรียนรู้มันอย่าไปบังคับจิตให้นิ่งๆยังติดบังคับอยู่นะค่อยๆดูไปเบอร์เจ็ดเป็นผู้มาใหม่นั่งสมาธิดูจิตไม่เป็นเลยดูลมหายใจรู้สึกถึงตัวความคิดบางครั้งเห็นความคิด
รู้สึกบนตัวเหมือนแมลงไต่ในตอนความคิดเกิดขึ้นตอนตั้งอยู่หรือตอนดับไปสักพักถึงจะรู้สึกตัวถ้ามีโอกาสก็จะเดินจงกรมเดินก็รู้สึกว่าเดินรู้ลมสบายๆใช้ใจกว้างๆอยากทราบว่าปฏิบัติถูกทางหรือไม่ครับถูกทำได้ดีแล้วนะจิตมีสมาธิที่เป็นธรรมดาแล้วรู้สึกไหมขันธ์มันแยกได้สายหน้าอย่างนี้รู้ไหมเนี่ยตอนนี้ลองสายหน้าซิเรารู้ไหมร่างกายกำลังเคลื่อนไหวอย่างเนี้ยรู้ไหมร่างกายมันเคลื่อนไหวต่อไปนี้นะร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกยิ้มซิเนี่ยร่างกายมันยิ้มรู้สึกไหมพยักหน้ารู้สึกไหมก็แค่รู้ว่ามันพยักหน้ารู้ว่ามันยิ้มเท่านั้นแหละไม่ได้รู้สึกอะไรพิสดารหรอกนะธรรมดามากเลยนะนั่นแหละดีลองยกมือสิเห็นไหมร่างกายมันยกมือรู้สึกไหมร่างกายมันยกมือนะจะลืมตาหรือหลับตานะเรายกมือเราก็รู้สึกได้นะเนี่ยร่างกายมันเคลื่อนไหวนะงั้นคอยรู้สึกเรื่อยๆนะรู้สึกไปพอเราเห็นร่างกายมันทำงานมันยืนเดินนั่งนอนมันหายใจอะไรเนี่ยใจเราเป็นคนรู้คนดูแล้วต่อไปเนี่ยพอจิตมันทำงานนะมันจะเห็นเองแหละตรงนี้เราดึงจิตเข้ามาแล้วรู้สึกไหมมันจะแน่นๆนะมันแน่นรู้นะเพราะเราไปดึงมันนะรู้ทันถ้าเราไปแทรกแซงจิตเมื่อไหร่มันจะแน่นเมื่อนั้นแหละเพราะฉะนั้นร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้จิตใจเราเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงก็รู้นะอะไรเกิดขึ้นสติระลึกรู้อันไหนก็รู้อันนั้นแหละสติระลึกรู้กายก็เห็นกายมันไม่ใช่เราสติระลึกรู้เห็นจิตมันทำงานแล้วก็เห็นจิตมันทำงานได้เองไม่ใช่เรานะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะดีกว่านี้ดีแล้วล่ะเบอร์7นะภาวนาใช้ได้เลยนะใจมันมีสมาธิที่เป็นธรรมดามากเลยแต่เบอร์5เบอร์6เนี้ยสมาธิเขาเหนือธรรมดาเบอร์2เนี้ยเขาเหนือธรรมดานะมันเป็นนิ่งๆอยู่เบอร์7จิตหนีไปคิดรู้ไหมดูจิตได้นะเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับจิตเราเห็นเองอะนะแต่ตอนไหนดูจิตไม่ออกดูกายไว้แต่เบอร์7นะดูจิตได้อยู่เบอร์8ตั้งใจรักษาศีล5นั่งสมาธิวันละ40นาทีขึ้นไปเริ่มมีสมาธิมากขึ้นระหว่างวันเห็นจิตขัดใจเกิดโกรธมีพยาบาทแล้วหายไปเห็นสาเหตุที่ขัดใจคือมีอัตตาอยู่ตลอดเวลานอนจิตรู้ตัวเป็นระยะเมื่อตื่นจิตจะแยกออกจากกายที่ยังไม่ตื่นควรดูจิตตั้งมั่นและไม่ตั้งมั่นสลับกันหรือไม่คะมีอะไรให้ดูก็ดูอันนั้นนะถ้าเราเห็นจิตได้ตลอดเวลาเราก็จะเห็นนะเดี๋ยวก็จิตตั้งมั่นเดี๋ยวก็จิตไม่ตั้งมั่นแค่นั้นก็พอแล้วล่ะกรรมฐานไม่ต้องเรียนอะไรเยอะหรอกนะเรียนกรรมฐานคู่เดียวก็พอแล้วอย่างถ้าเราเห็นว่าร่างกายที่หายใจออกไม่ใช่เราร่างกายที่หายใจเข้าไม่ใช่เราร่างกายทั้งหมดจะไม่ใช่เราถ้าเราเห็นว่าร่างกายที่ยืนไม่ใช่เราร่างกายที่นั่งที่นอนนะไม่ใช่เรานะร่างกายทั้งหมดจะไม่ใช่เรามาดูจิตก็เหมือนกันนะบางคนขี้โมโหเราก็เห็นจิตโกรธไม่ใช่เราจิตที่ไม่โกรธก็ไม่ใช่เรานะนี่เบอร์8นะสติมันแข็งแรงสมาธิมันดีนะมันก็เห็นนะจิตตั้งมั่นกับจิตไม่ตั้งมั่นนะจิตตั้งมั่นนะเราก็อย่ารักษาเมื่อกี้พยายามรักษารู้ไหม อย่าไปรักษามันเราจะให้เห็นมันเกิดดับจิตตั้งมั่นแล้วก็ดับไปเกิดจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่ตั้งมั่นอยู่ชั่วคราวก็ดับไปเกิดจิตที่ตั้งมั่นดูมันคู่เดียวนี่นะพอนะกรรมฐานไม่เรียนเยอะหรอกนะเรียนธรรมะคู่เดียวสุดท้ายหลวงพ่อเคยเขียนไว้เล่มหนึ่งนะ
เรียนทำคู่เพื่อรู้ทำหนึ่งวันนี้เอาเท่านี้นะเพราะว่าวันนี้เป็นวันโกนเนี่ยหลวงพ่อจะต้องรีบไปโกนผมนะ